สวัสดีครับพบกับ Easy DIY อีกแล้วนะครับนะวันนี้มา DIY ง่ายๆนะครับทำเองได้ง่ายๆเลยนะครับนั่นก็คือชั้นวางของอเนกประสงค์นะครับหัวเตียงนะฮะเรามาเริ่มต้นในการตัดไม้กันเลยตัดไม้ตามขนาดตามรูปด้านล่างนี่เลยนะครับจากนั้นประกอบไม้ครับโดยมีตัวช่วยนะฮะเป็นตัวจับฉากนะครับจากนั้นก็ยิงตะปูเกลียวเลยครับแล้วเราก็มาเริ่มด้านในกันเลยนะครับนะจับฉากประกอบไว้ก่อนนะครับจากนั้นก็ใส่เข้าไปเลยครับติดบานพับครับบานพับที่ใช้เป็นแบบลูกถ้วยนะฮะแล้วก็ยิงประกอบกันนะครับจากนั้นติดมือจับนิดนึงนะครับเลือกใช้เป็นมือจับแบบวินเทจนะครับเรียบร้อยแล้วครับจากนั้นใช้ไม้อัดบางนะติดด้านหลังนะครับวิธียิงเพื่อไม่ให้ไม้แตกนะครับเราก็ยิงเพื่อไม่ให้ไม้แตกนะครับเราก็ยิงสว่านนะเจาะรูนำไปก่อนนะครับเพราะถ้าขันเลยเนี่ยไม้จะแตกจากนั้นขัดเก็บขอบครับแล้วก็ติดสติกเกอร์กันเลยนะครับสติกเกอร์เนี่ยเป็นตัวสติกเกอร์ไว้สำหรับติดเฟอร์นิเจอร์นะครับหาซื้อได้ตาม Lazada ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับติดง่ายครับตัวเนี้ยเสร็จเรียบร้อยออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ